สวัสดีครับขอต้อนรับสู่การแข่งขันกีฬายิงปืน KU Open Shooting 2022 นะครับสำหรับในการถ่ายทอดสดในขณะนี้นะครับเป็นการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศของปืนสั้นอัดลมชายนะครับประเภทบุคคลทั่วไปนะครับในการแข่งขันกีฬา KU Open Shooting 2022 นี้นะครับต้องขอบคุณมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับสำนักการกีฬามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และชมรมกีฬายิงปืนมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับที่จัดการแข่งขันในครั้งนี้ขึ้นนะครับดังนั้นในการแข่งขันในครั้งนี้นะครับวันนี้เป็นวันสุดท้ายของการแข่งขันในปี 2022 นะครับในรายการ KU Open Shooting ที่เกิดขึ้นมาเราจัดมาตั้งแต่วันที่ 17 กรกฎาคมนะครับแล้วก็เมื่อวานนะครับเป็นวันที่ 23 และวันนี้วันที่ 24 นะครับเป็นประเภทปืนสั้นอัดลมนะครับในวัน 23-24 กรกฎาคมนี้นะครับแล้ววันนี้เข้าสู่ในรอบตัดสินนะครับรอบชิงชนะเลิศนะครับในรอบชิงชนะเลิศเราจะคัดเลือกนักกีฬาจากรอบคัดเลือกนะครับนักกีฬาทั้งหมด 8 คนนะครับเข้าสู่ในรอบไฟนอลนี้นะครับเพื่อจะทำการชิงเหรียญนะครับในการชิงเหรียญทองนะครับแล้วก็เหรียญเงินแล้วก็เหรียญทองแดงนะครับสำหรับรายชื่อนักกีฬาที่เข้ารอบ 8 คนนะครับในช่องยิง A นะครับในช่องยิง A นะครับนายชิสนุพงศ์ปดุกาจากทีมเกษตรศาสตร์นะครับช่องยิง B เด็กชายเกียรติคุณสุดเขตนะครับจากนครสวรรค์อย่างนั้นเราไปดูในการแนะนำตัวของนักกีฬากันก่อนนะครับนะครับช่อง A นะครับจากเกษตรศาสตร์จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับนายชินพงศ์ปดุกานะครับนายชินพงศ์ปดุกาช่องยิง B นะครับจากเกียรติคุณสุดเขตจากนครสวรรค์นะครับช่องเย็น C นะครับช่องยิง C นายสลามนเจริญจิตนะครับจากทีม SSA จากเกษตรศาสตร์อีกคนนึงนะครับในช่องยิงดีนะครับนายอาชิตพลคล้ายทรัพย์นะครับจากทีมมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับและนครสวรรค์อีกคนหนึ่งนะครับนายอัธพรจงไพศาลนะครับช่องยิง E นะครับและในช่องยิง F นะครับเด็กชายนิติวุฒิลีกำจรจากทีมกรุงเทพมหานครช่องยิง G นะครับนายพลพัฒน์ประสิทธิ์วัฒนเสรีจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและสุดท้ายนะครับจากช่องยิง H นะครับนายสรายุทธต่อชีวีจากทีมนครสวรรค์อะไรนะครับนี่คือบรรยากาศของนักกีฬาที่แนะนำตัวและทดสอบสวนเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาเข้าในเริ่มการแข่งขันนะครับสำหรับในการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศนี้จะแบ่งออกเป็นซีรีส์นะครับจะแข่งขันซีรีส์ละ5 นัดนะครับหลังจากแข่งจนครบซีรีส์ที่3แล้วจะมีการคัดนักกีฬาออกรอบละ2 คนนะครับจะได้ลำดับ7 กับ 8นะครับแล้วหลังจากนั้นแข่งอีก5 นัดเป็นอีกซีรีส์ที่4จะคัดออกอีก2 คนจะได้ลำดับ5 กับ 6นะครับแล้วก็แข่งต่อไปอีกซีรีส์หนึ่งอีก5 นัดจะคัดออกเป็นลำดับ3 กับ 4แล้วก็จะได้ลำดับที่3คือเหรียญทองแดงนะครับหรืออีกนักกีฬา2 คนก็จะไปแข่งดวลกันนะครับนัดต่อนนัดนะครับใครได้16 แต้มก่อนจะเป็นผู้ชนะได้เป็นวินโนหรือได้เหรียญทองนะครับฉะนั้นในขณะนี้ก็สามารถรับชมและติดตามชมได้นะครับทางการแพร่ภาพถ่ายทอดสดนะครับจากช่อง Facebook Fanpage นะครับ
เกษตรศาสตร์ชูตติ้งอะคาเดมี่แล้วก็ทาง YouTube Channel นะครับเกษตรศาสตร์ชูตติ้งคลับแอนด์อะคาเดมี่นะครับรับชมย้อนหลังได้ตามช่องทางที่ได้เรียนท่านผู้ชมไปเมื่อสักครู่นี้นะครับในซีรีส์นี้ก็จะเริ่มต้นแล้วนะครับซีรีส์แรกนะครับเห็นชัดอยู่นี่คือทีมมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับให้ชมบรรยากาศไปพลางๆก่อนนะครับนะครับในระหว่างนี้นักกีฬาก็ทำการในซีรีส์นี้นักกีฬาจะทำการยิง5นัดก่อนนะครับในซีรีส์แรกนะครับเดี๋ยวให้ดูรายชื่อนักกีฬาอีกครั้งหนึ่งนะครับช่องยิง A นะครับนายชิเกนพงศ์ปตุกาจากเกษตรศาสตร์นะครับช่องยิง B เด็กชายกิติคุณสุดเขตนะครับจากนครสวรรค์ช่องยิง C นายสรมนเจริญจิตจาก SSA ช่องยิง D นายอาชิตพลคล้ายทรัพย์นะครับจากเกษตรศาสตร์ช่องยิง E นายอัศรพลจงไพศาลนะครับนครสวรรค์แล้วก็ช่องยิง F นะครับนายนิติวุฒิลีกำจรจากกรุงเทพมหานครนะช่องยิง G นะครับนายพลพัฒน์ประสิทธิ์วัฒนเสรีจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและช่องยิง H นายสลาวุฒิยุทธต่อชีวีนะครับจากทีมนครสวรรค์นะครับท่านจะได้ชมนี่คือบรรยากาศนะครับในการแข่งขันของกีฬายิงปืนในปัจจุบันนี้นะครับตามกฎกติกาสามารถที่จะเชียร์ให้กำลังใจแล้วก็ส่งเสียงเชียร์ได้นะครับให้กับนักกีฬาได้ในระหว่างนี้นะครับคะแนนก็กำลังทยอยส่งมาให้กรรมการหลังจากยิงครบ5นัดแล้วนะครับลูกสาวผมคนใหม่มาดูผลคะแนนนะครับตอนนี้ในซีรีส์แรกนะครับคะแนนกำลังทยอยออกมานะครับคะแนนสูงสุดในแต่ละซีรีส์สูงสุดที่นักกีฬาสามารถทำได้นะครับ 50.9 นะครับ 50.9 ฉะนั้นในแต่ละนัดนักกีฬาจะมีได้มากกว่า59 9 55โอ้54.5ในแต่ละนัดนะครับในแต่ละนัดจะได้ 10.9 สูงสุด 54.5 สูงสุดในแต่ละซีรีส์มาแล้วครับในชุดที่1นะครับซีรีส์ที่1นะครับนะครับตอนนี้สูงสุดจะเป็นของจะเลี้ยงเกียรติกุลนะครับเกียรติกุลจากสุดเขตนะครับจากนครสวรรค์นะครับ 49.7 นะครับตามมาด้วยอัธพรจงไพศาลของนครสวรรค์นะครับ 49.4 เช่นกันนะครับห่างกันแค่ 0.3 นะครับลำดับ3นายพลพัฒน์นะครับจากจุฬาลงกรณ์นะครับ 48.2 นะครับแล้วตอนนี้ในลำดับที่7กับลำดับที่8นะครับจากเกษตรศาสตร์นะครับ 45.7 และ 45.6 ตามลำดับนะครับแต่ในซีรีส์นี้ถือว่ายังไม่ห่างนะครับยังไม่ห่างยังสามารถที่จะตีตื้นแล้วก็แซงกันได้อยู่ตลอดเวลานะครับเพราะทุกนัดของท
ทุกนัดของการแข่งขันนะครับมีค่านะครับมีคะแนนสูงสุดแต่ละนัด 10.9 นะครับ 10.9 ที่เกิดขึ้นเราจะแข่งกันเป็นซีรีส์นะครับจนเหลือนักกีฬา2คนที่จะมาแข่งเพื่อจะตัดสินผู้ชนะในการได้รับเหรียญทองและเหรียญเงินนะครับนั่นคือจะแข่งเป็นนัดนะครับในแต่ละนัดใครที่ได้คะแนนมากกว่าจะได้แต้มนะครับ2คะแนนถ้าเท่ากันก็จะแบ่งกันคนละ1คะแนนนะครับใครถึง16แต้มก่อนจะเป็นผู้ชนะในการไฟนอลนะครับหรือในการชิงชนะเลิศในกีฬายิงปืนนะครับของประเภทปืนอัดลมนะครับนี่เป็นกฎกติกาใหม่นะครับที่มีการไฟนอลในลักษณะแบบนี้นะครับผู้ชมเองก็สามารถร่วมเชียร์ร่วมส่งแรงเชียร์แรงใจนะครับแล้วก็ส่งเสียงเชียร์ได้ตลอดเวลานะครับในขณะนี้นักกีฬากำลังทำการแข่งขันในซีรีส์ที่2อีก5นัดนะครับจบจากซีรีส์2นี้จะมีทั้งหมด10นัดนะครับเดี๋ยวไปดูผลคะแนนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับในซีรีส์แรกนะครับที่ผ่านไปสำหรับในการแข่งขันยิงปืนประเภทปืนอัดลมนะครับในรายการ KU Open Shooting 2022 นี้เราประเภทปืนสั้นอัดลมนี้เราจัดเป็น2วันนะครับในรอบคัดเลือกก็คือตั้งแต่วันที่23คือวันเสาร์เมื่อวานนี้นะครับจนวันนี้นะครับเมื่อรอบคัดเลือกแล้วจะได้นักกีฬา8คนนะครับเพื่อจะเข้าสู่รอบชิงนะครับชิงเหรียญในวันนี้นะครับสืบเนื่องที่เราจัดเป็นลักษณะเป็นรอบๆแล้วหรือเราเรียกว่าผลัดนะครับเนื่องจากว่าในช่องยิงของสนามยิงปืนชมรมยิงปืนมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นี้มีเพียง16ช่องยิงนะครับเราฉะนั้นในการจัดในแต่ละรอบหรือแต่ละผลัดเราจะยิงได้แค่ผลัดละเต็มที่ไม่เกิน15คนนะครับเมื่อนักกีฬาสมัครเข้ามาก็จะให้ทำการแข่งขันแบบเป็นผลัดตามเวลานะครับที่กำหนดไว้นะครับโดยในแต่ละผลัดนะครับจะใช้เวลาในการแข่งขันทั้งสิ้น1ชั่วโมง30นาทีนะครับกระสุนที่จำนวนนัดหรือกระสุนที่ยิงจะจำนวน60นัดบันทึกผลนะครับคะแนนเต็มในรอบคัดเลือกจะเต็ม600นะครับของนักกีฬาปืนสั้นอัดลมนะครับเรามาดูในคะแนนครั้งต่อไปออกมาแล้วนะครับหลังจากจบซีรีส์ที่2นะครับตอนนี้นำโดยนะครับเกียรติคุณสุดเขตจากนครสวรรค์นะครับ 99.4 ตามมาด้วยสรายุทธต่อชีวีนะครับนครสวรรค์นะครับ 97.9 ห่างอยู่ที่ตามอยู่ที่ 1.5 แต้มนะครับอันดับ3นายสลมนเจริญจิตนะครับตามมาติด 96.8 นะครับห่างที่2อยู่ 1.1 นะครับส่วนอันดับ7และอันดับ8นะครับชิดสนุพงศ์จากเกษตรศาสตร์กับอาทิตย์พลนะครับนะครับยังอยู่ในอันดับ7อันดับ8อยู่ครับมาดูว่าหลังจากต่อไปนี้ซีรีส์ที่3หลังจากจบซีรีส์3นี้นะครับจะถูกคัดออกอีก2คนนะครับซึ่งจะได้อันดับที่7และอันดับที่8นะครับนะครับมาตามเชียร์นะครับก็สำหรับในวันนี้เกษตรศาสตร์ส่งเข้าชิง2คนนะครับนครสวรรค์3คนกรุงเทพมหานคร1คนจุฬา1คนแล้วก็ทีม SSA อีก1คนนะครับใครจะเป็นแชมป์ใหญ่ของ KU Open Shooting 2022 นะครับมาตามชมกันนะครับกองเริ่มมีเสียงนะครับกองเริ่มมีเสียงดังขึ้นมาแล้วในนักกีฬายิงปืนนะครับนอกจากสมาธินะครับนอกจากความแข็งแรงของร่างกายนอกจากความพร้อมของร่างกายหรือแม้กระทั่งอุปกรณ์นะครับ
ในสภาพจิตใจต้องมีสมาธิมีความแน่วแน่นะครับทนต่อแรงกดดันต่างๆได้นะครับโดยเฉพาะในรอบชิงชนะเลิศนะครับจะมีทั้งเสียงเชียร์เสียงสิ่งต่างๆที่จะรบกวนตลอดเวลานะครับต้องขอบคุณนะครับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับสำนักการกีฬามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และชมรมยิงปืนมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับที่ให้การสนับสนุนและก็ให้ความร่วมมือในการจัดการแข่งขันในครั้งนี้และก็ขอบคุณนักกีฬาทุกท่านนะครับโค้ชผู้ฝึกสอนทุกทีมนะครับที่ส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันนะครับทุกท่านสามารถรับชมและติดตามชมการถ่ายทอดหรือบรรยากาศการแข่งขันในรอบไฟนอลได้ทั้งหมดนะครับทุกประเภทนะครับทั้งปืนสั้นและปืนยาวชายและหญิงนะครับได้ทาง YouTube Channel เกษตรศาสตร์ชูตติ้งคลับแอนด์อะคาเดมี่นะครับและทางเกษตรศาสตร์ชูตติ้งอะคาเดมี่ Facebook Fanpage นะครับนะครับเริ่มมีคะแนนเข้ามาแล้วนะครับในซีรีส์นี้นะครับ5 นัดนี้นะครับมาดูกันว่านักกีฬาคนไหนจะได้ไปต่อและคนไหนจะได้หยุดไว้ที่นัดที่15นี้นะครับมาดูคะแนนกันครับตอนนี้คะแนนเริ่มส่งเข้ามาแล้วนะครับนะครับนักกีฬาเข้ามาแล้วนะครับตอนนี้ในแต่ละคนคะแนน5 นัดออกมาแล้วนะครับอิทธิพลมาอีก 45.6 นะครับอยู่ลำดับ8อยู่นะครับนายพลวัตนะครับ 45.5 มาแล้วครับชิสนพงศ์ 48.9 นะครับสรมน 47.2 นะครับนิติวุฒินะครับ 46.9 นะครับอัตพรนะครับ 46.4 แล้วก็สรายุทธ 48.2 แล้วก็เกียรติกุลนะครับ 49.2 นะครับออกมาแล้วนะครับหลังจากไป3ซีรีส์นะครับหลังจากไป3ซีรีส์นะครับขอแสดงความยินดีนักกีฬาที่ได้อันดับ7นะครับพลภักดิ์ประสิทธิ์วัฒนาเสรีจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้อันดับ7นะครับแล้วก็อันดับ8นะครับนายอาทิตย์พลคล้ายทรัพย์นะครับจากเกษตรศาสตร์นะครับได้อันดับที่8นะครับหลังจากจบซีรีส์ที่3ไปนะครับสำหรับลำดับที่1ตอนนี้นำอยู่เป็นเด็กชายเกียรติกุลนะครับตามมาด้วยสรายุทธต่อชีวีนะครับห่างกันแค่ 2.5 คะแนนเท่านั้นนะครับเรามาชมกันในซีรีส์ถัดไปเลยครับในซีรีส์ถัดไปนะครับสำหรับในซีรีส์นี้อีก5 นัดนะครับกรรมการปล่อยสตาร์ทเริ่มนะครับอีก5 นัดบรรยากาศนะครับสำหรับในการเชียร์กีฬายิงปืนนะครับขณะนี้ก็อนุญาตให้ใช้เสียงส่งเสียงเชียร์ได้นะครับไม่จำเป็นต้องนั่งดูหรือนั่งเชียร์แบบเงียบๆแล้วนะครับ
ซีรีส์ที่4นะครับนักกีฬาเริ่มส่งคะแนนในซีรีส์ที่4มาแล้วชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับในลำดับที่5ที่6ที่จะถูกคัดออกตอนนี้ที่5จะเป็นนายชิสนุพงศ์นะครับจากเกษตรศาสตร์และที่6นายนิติวุฒิลิกำจรจากกรุงเทพนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันอีก5นัดนี้นะครับหลังซีรีส์ที่4นี้เดี๋ยวรอนะครับในช่วงนี้รอกรรมการนะครับในการคีย์คะแนนนะครับที่มองเห็นในภาพนะครับจากนครสวรรค์นี้คือเกียรติคุณนะครับตอนนี้เป็นผู้นำอยู่นะครับนะครับมาดูผลคะแนนกันนะครับนะครับเริ่มออกมาแล้วเริ่มออกมาแล้วนะครับดูไล่คะแนนขึ้นไปทีละชุดทีละชุดนะครับอันนี้อันดับ5อันดับ6นะครับยังอยู่กับที่อยู่ยังไม่ครบนะครับครบทั้งหมดแล้วนะครับจะมีการเรียงลำดับกันอีกครั้งหนึ่งนะครับนักกีฬาเองก็ลุ้นดูผลคะแนนของตัวเองนะครับลุ้นดูผลคะแนนของตัวเองนะครับและผลที่ออกมาหลังจากจบซีรีส์ที่1ซีรีส์ที่4นะครับเอาละครับเราได้นะครับนักกีฬาที่ได้ลำดับที่5นะครับลำดับที่5นะครับลำดับ5ได้แก่ชิสนุพงศ์ปดุกาจากทีมเกษตรศาสตร์นะครับแล้วก็ลำดับ6จากกทมนะครับนิติวุฒินะครับลิกำจรนะครับแล้วครับอีก5นัดต่อไปนี้นะครับเราจะได้นักกีฬาที่อยู่ในลำดับ3และลำดับ4นะครับลำดับ3จะได้เหรียญทองแดงลำดับ4ก็จะได้ลำดับ4ที่4ไปนะครับตอนนี้นำอยู่คือเกียรติคุณนะครับนำห่างเลยนะครับสรายุทธที่ 4.4 นะครับฉะนั้นห่างนี้ไม่มีผลนะครับเดี๋ยวเราไปเหลือ2คนไปยิงนะครับดวลกันในนัดต่อนัดนะครับในรอบมิดเดิลแมตช์ต่อไปนะครับเดี๋ยวชมบรรยากาศนะครับตอนนี้เหลือนักกีฬาอีก4คนนะครับจะหมดซีรีส์นี้จะคัดออกอีก2ชมรับฟังบรรยากาศต่อเนื่องกันนะครับที่เห็นในภาพนี้คือสลามอนนะครับจะเลียงจิตจากทีม SSA ทำสมาธินะครับด้านหลังนี้จะเห็นด้านหลังนี้นะครับเกียรติคุณนะครับจากนครสวรรค์ทีมในระหว่างยิงในซีรีส์นี้นะครับ5นัดนี้นักกีฬาสามารถที่จะ
รอบเป้ากลับมาดูได้นะครับเมื่อยิงครบ5 นัดแล้วนะครับนักกีฬาจะส่งเป้าให้กับกรรมการเพื่อจะทำการตรวจนับคะแนนต่อไปนะครับการนับคะแนนของเราใช้เครื่องตรวจเป้าที่เป็นดิจิตอลได้รับการรับรองมาตรฐานการแข่งขันอยู่แล้วนะครับฉะนั้นผลการแข่งขันก็เป็นไปตามมาตรฐานนะครับเอามาลุ้นกันครับในซีรีส์ที่ 5 นะครับหลังจากซีรีส์ที่ 5 2 ท่านใครจะได้อันดับ 3 และอันดับ 4 นะครับมาติดตามลุ้นกันนะครับนะครับหลีคนถ่ายมาแล้วครับตอนนี้สลามน 48.5 นะครับทำอัตพรนะครับ 49.4 แล้วก็สรายุทธ 45.2 นะครับแล้วก็เกียรติคุณนะครับ 52.3 นะครับผลที่ออกมาหลังจบซีรีส์ 5 นะครับแล้วครับขอแสดงความยินดีกับสรายุทธต่อชีวีได้อันดับ 3 นะครับได้เหรียญทองแดงนะครับและขอแสดงความยินดีครับกับนายสลามน เจริญจิตนะครับจากทีม SSA นะครับได้อันดับที่ 4 นะครับเอาละครับต่อไปเข้ามาสู่ในรอบแมตช์นะครับรอบแมตช์ชิงเหรียญแมตช์นะครับรอบชิงเหรียญในรอบนี้นะครับจะเป็นการดวลกันนัดต่อนัดนะครับใครที่ชนะในนัดนั้นนะครับจะได้2 แต้มนะครับใครถึง12 แต้มก่อนนะครับ16 แต้มก่อนนะครับขออภัยครับใครถึง16 แต้มก่อนจะเป็นผู้ชนะนะครับและไม่มีต่ออีกนะครับจบที่16คือ16เลยนะครับ16เลยนะครับนะครับเรามาลุ้นกันครับทีนี้ช็อตต่อช็อตนัดต่อนัดนะครับช็อตต่อช็อตนัดต่อนัดนะครับเสียงก็เริ่มออกมาแล้วนะครับแล้วมาดูกันนะครับบรรยากาศสดๆหน้าเป้าอย่างนี้เลยถึงจะเป็นเป้ากระดาษแต่เราก็ร่วมรุ้นกันได้โค้ดให้กำลังใจนักกีฬาทั้งคู่นะครับมาดูกันครับแล้วว่าคู่นี้จะสูสีกันแค่ไหนจะบอกว่าศึกสายเลือด อีกแล้วนะครับเหมือนปืนสั้นนะครับแล้วครับใครจะได้แต้มขึ้นนำก่อนนะครับระหว่างกิติคุณกับอัธพรนะครับคะแนนออกมาแล้วตอนนี้นำแต้มขึ้นกันนำก่อนนะครับเกียรติคุณนำไปก่อน2-0นะครับ 10.0 กับ 9.7 นะครับในนัดถัดไปนะครับในช็อตถัดไปมารวมรุ้นกันต่อครับรวมเชียร์กันต่อครับนะครับรวมเชียร์กันต่อนัดที่2นะครับนัดที่2นะครับนัดที่2นะครับนักกีฬาส่งเป้าคืนให้กับกรรมการนะครับมาดูผลกันต่อครับเกียรติคุณ 10.2 อัตพร 9.0 นะครับตามไปด้วยนะครับเอาแล้วครับเกียรติคุณนำออกไปอีกนะครับ4-0นะครับ4-0นะครับแล้วครับมาว่ากันต่อครับแต้มยังห่างนะครับ
นะครับยังห่างอีกไกลกว่าจะถึง 16 แต้มนะครับฉะนั้นอัตภพรยังมีโอกาสลุ้นหมดนะครับนะครับนักกีฬาล็อกเป้าแล้วแล้วครับมารอลุ้นกันนะครับตอนนี้ 4.0 แล้วครับ2 แต้มเป็นของอัธพรนะครับตามมาติดๆครับ2-4 16-4 แล้วกองเชียร์อยู่ด้านรอบข้างผมก็เชียร์แล้วกองเชียร์เริ่มมาแล้วครับนะครับมาลุ้นกันต่อครับคะแนนนี้จะเป็นของใครนะครับเกียรติคุณ 8.4 อัธพร 10.6 มาแล้วครับเสมอกันแล้วครับเสมอกันแล้วนะครับตอนนี้แบ่งกันไปคนละ4 คะแนนนะครับแบ่งกันไปคนละ4 คะแนนนะครับต่อไปเป็นนัดที่5นะครับเป็นนัดที่5นะครับหลังจากจบนัดที่5มาดูสิครับว่าใครเป็นไงครับนักกีฬาส่งเป้าให้กรรมการนะครับกรรมการเอาเป้ามานับคะแนนนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับเกียรติคุณ 10.3 นะครับ 9.1 อัตภพรตอนนี้2 แต้มนี้เป็นของเกียรติคุณนะครับนำไปอีกแล้วนะครับ6-4นะครับต่อไปนัดต่อไปนะครับบรรจุพร้อมโหลดนะครับรอลุ้นกันนัดนี้นะครับ2 คะแนนต่อไปนี้จะเป็นของใครนะครับนะครับ2 คะแนนเป็นของเกียรติคุณนะครับนำไปอีก 2 คะแนนนะครับรวมเป็น8-4นะครับ8-4นะครับ8-4นะครับต่อไปนัดถัดไปนะครับจะเป็นของใคร10.9
แล้วครับมาลุ้นกันครับสำหรับในนัดถัดไป10.9 10.9 นะครับ 10.9 เอ้ย10.1 นะครับเกียรติกุลนำห่างออกไปอีกนะครับ10-4 นะครับ10-4 นะครับมาดูลุ้นต่อครับมาลุ้นต่อนะครับในนัดนี้จะเป็นยังไงมาดูกันครับในนัดที่ 8 จะเป็นคะแนนของใครครับแต้มคะแนนจะเป็นของใครนะครับแล้วครับมาแล้วตีตื้นขึ้นมาแล้วนะครับอัตพรตีตื้นขึ้นมาแล้วนะครับเป็น6-10แล้วนะครับ6-10แล้วนะครับนัดถัดไปเป็นนัดที่9นะครับนัดที่9นัดที่9นะครับมาดูว่าจะเป็นของใครเกียรติคุณนะครับเกียรติคุณ 10.3 นะครับอัตพร 9.1 2 แต้มเป็นของเกียรติคุณนะครับทำห่างออกไปอีกนะครับนำห่างออกไปอีก6 แต้มนะครับเป็น12-6นะครับนัดถัดไปนะครับนัดถัดไปเริ่มแล้วนะครับนัดนี้จะเป็นแต้มของใครนะครับระหว่างเกียรติคุณหรือเกียรติคุณ 9.9 9.2 เอาละครับมาถึงแล้วนะครับมาถึงแล้วตอนนี้เกียรติคุณนำห่างเป็น14-6นะครับจะนัดต่อไปจะเป็นนัดสุดท้ายนะครับหรือจะยืดอายุของนะครับการแข่งขันต่อไปอีก1 นัดนะครับมาลุ้นกันต่อครับมาลุ้นกันต่อนะครับนัดสุดท้ายมาลุ้นกันต่ออีก1 นัดนะครับมาดูกันนะครับว่าจะเป็นแต้มของใครเป็นแต้มของใครเอาละครับยังไม่จบนะครับ15-7 9.3ทั้งคู่แบ่งกันไปคนละ1 แต้มนะครับ
จะเป็นอีกนัดหนึ่งหรือจะเป็นนัดสุดท้าย ศูนย์ไงศูนย์ไงนะครับเป็นอีกนัดหนึ่งหรือจะเป็นนัดสุดท้ายเอาละครับมาดูกันครับมาดูกันครับมาดูกันครับผู้ฝึกสอนอยู่ด้านหลังก็ลุ้นกันเต็มที่ครับมาดูกันครับในนัดสุดท้ายนี้9.4 อัธพรเอาละครับยังไม่ยอมครับอัธพรยังไม่ยอมอัธพรยังไม่ยอมตามมาเป็น15ตามมาเป็น9-15นะครับตามมาเป็น9-15นะครับอัธพรไม่ยอมนะครับโอ้โหจบนั่นก็เอ็กเว้ยเอาละครับมาเอาละครับเดี๋ยวมาดูนัดสุดท้ายนะครับจากมุมมองตรงนี้10เหมือนกันเกียรติพล10.7นะครับ10.7อัตพรนะครับรอลุ้นผลคะแนนครับขอแสดงความยินดีเราได้ผู้ชนะแล้วนะครับเจ้าของเหรียญทองนะครับ KU Open Shooting 2022 ปืนสั้นอารมณ์ชายนะครับนะครับได้แก่เด็กชายเกียรติคุณสุดเขตจากทีมนครสวรรค์นะครับสุดยอดมากๆสุดยอดมากๆนะครับนะครับเหรียญเงินนะครับนายอัธพรจงไพศาลจากทีมนครสวรรค์เช่นกันนะครับและเหรียญทองแดงนายสรายุทธต่อชีวีจากทีมนครสวรรค์เช่นกันเอาละครับในการแข่งขัน KU Open Shooting 2022 ในประเภทปืนสั้นอารมณ์ชายก็ได้ทราบกันไปแล้วนะครับว่าผู้ชนะนะครับกับที่ลำดับ1 2 3เป็นของทีมนครสวรรค์ทั้งทีมเลยนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวสักครู่เราจะเข้าสู่การพิธีมอบเหรียญรางวัลนะครับขอขอบคุณนะครับขอบคุณนักกีฬาทั้งหมดเลยนะครับที่เข้าร่วมการแข่งขันแล้วก็นะครับขอขอบคุณนะครับในการจัดการแข่งขันนะครับขอบคุณมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ขอบคุณชมรมกีฬายิงปืนมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และสำนักการกีฬามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับที่จัดการแข่งขันในกีฬา KU Open Shooting 2022 ในครั้งนี้นะครับแล้วก็ในลำดับครั้งถัดไปนะครับเราจะมีการจัดการแข่งขันอีกโปรดติดตามได้ทางช่องทางต่างๆของชมรมกีฬายิงปืนมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ได้นะครับณวันในปีนี้นะครับการจัดการแข่งขันกีฬา KU Open Shooting นะครับ 2022 ก็ได้สิ้นสุดลงนะครับขอแสดงความยินดีกับนักกีฬาทุกท่านที่ได้รางวัลนะครับแล้วก็นักกีฬาผู้ปกครองโค้ชทุกท่านนะครับที่มีส่วนร่วมในการกิจกรรมครั้งนี้พบกันใหม่ใน KU Open Shooting 2023 นะครับสำหรับในวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณไว้ณโอกาสนี้นะครับขออนุญาตสวัสดีครับผม